วัสดีค่ะมาพบกันในช่องคุกกี้ไทยเยอรมันนะคะ หัวข้อคลิปนี้ก็คือรักที่ต้องปรับจูนเมื่อเราจะย้ายเข้าโลกใบเดิมของหนุ่มโสดเยอรมันสำหรับหลายคนนะที่คิดว่าการแต่งงานกับคนเยอรมันเนี่ยคือความเพอร์เฟกต์แต่คุณรู้ไหมคะว่าการย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของชายหนุ่มที่ครองตัวเป็นโสดมานานกว่า15 ปีเราถึงได้บอกว่ามันมีดีมีไม่ดี แล้วแต่นะจะโสดหรือจะแก่หรือจะเกษียณนะคะ ยิ่งหนุ่มโสดนี่มันก็คือบทบาทของความรักที่ยิ่งใหญ่มาก เชื่อไหมว่าแฟนเราเนี่ยคือเขาจะเป็นหนุ่มโสดที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสุดๆในบ้านหลังนี้เนาะในบ้านหลังที่เราอยู่นะซึ่งก็100 กว่าปี แล้วก็เขาก็จะมีสมาชิกที่เป็นเจ้าของก็คือเจ้าเคียร่าที่เป็นแมวตัวก่อนนู้นนะคะก็ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าถิ่นเนาะเป็นแมวสีดำสีขาวนะคะที่อยู่ด้วยกันมานานละก็เรียกว่าเขาก็เป็นเจ้าที่ตัวจริงอะนะซึ่งชีวิตเขาเนี่ยที่อยู่มาตลอด15 ปีที่ผ่านมาคือความชิลความไม่ดิ้นรนแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรเพราะเขาไม่ได้มีภาระแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคนเยอรมันเนี่ยไม่ชอบเป็นหนี้ค่ะมีแค่ไหนเขาก็จะใช้แค่นั้นอันเนี้ยเขาก็จะใช้แค่นั้นแล้วก็ตอนแรกครั้งแรกเลยนะที่เราย้ายเข้ามาเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกคนเยอรมันเขาก็จะบ้าปั่นจักรยานนะเขาก็พาเราเนี่ยปั่นจักรยานสำรวจแถวบริเวณบ้านอย่างที่บอกนะว่ามันมีตรงไหนบ้างซึ่งมันก็เป็นความสุขนะคะที่เรียบง่ายแบบคนเยอรมันแต่พอหันกลับมาดูในบ้านอย่างที่บอกชีวิตหนุ่มโสดนะคะบางทีเนี่ยเขาก็จะมองความคือความเป็นระเบียบความสวยงามความสบายไปบ้างอย่างเช่นเตียงนอนเข้าประเด็นแล้วนะเตียงนอนคืออย่างที่บอกเขาเคยนอนเตียงแบบอาจจะไม่ต้องใหญ่มากเตียงเล็กๆคนเดียวมาหลาย10 ปีเนาะพอมามีอีปุกกี้เนี่ยมามีเมียไทยเนาะแล้วก็พอมีเมียไทยเนี่ยเตียงเดิมอย่างที่บอกมันก็เริ่มเล็กลงไปทันทีอันนี้เรากำลังพูดย้อนถึงอดีตแรกๆนะการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านคนเยอรมันไม่ใช่เรื่องที่จะปุ๊บปั๊บทำเลยเหมือนเราอยากได้เราอยากจะเดินไปซื้อเลยเนาะแต่เขาจะไม่ทำแบบนั้นเนาะเพราะเขาต้องวางแผนเรื่องการเงินอย่างรอบคอบนี่คือคนเยอรมันวางแผนเงินอย่างรอบคอบนะคะบางคนก็ขี้เหนียวนะไม่ใช่รอบคอบนะคะแล้วก็ความน่ารักและความประทับใจของเราอย่างสุดซึ้งใจเลยเนี่ยก็คือวันที่เรากันคุยเรื่องเตียงใหม่คือเขาไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินหรืออะไรนะแต่หรือรูดบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยคนที่เยอรมันเขาจะไม่ทำเนาะที่เราสำหรับสามีเราเนาะเขาจะไม่ทำแบบนั้นเลยเพราะว่าอยากจะไปซื้อให้เราเขาจะไม่ทำแต่วันนั้นเนี่ยเขาก็ไปหยิบกระปุกออมสินนะเขาจะเอาเศษเงินเนี่ยใส่ไว้ในขวดที่เขาสะสมมานานพอสมควรระหว่างการใช้ชีวิตโสดคุณพระคือเราก็เลยเห็นภาพที่เขานั่งนับเหรียญอะไรอย่างเงี้ยคือภาพที่เขานั่งนับเหรียญแล้วก็เราก็ช่วยกันนั่งนับเหรียญนะมันสื่อถึงความพยายามของเขาอ่ะเขาตั้งใจเขาอยากให้เรามีเตียงนอนที่สบายขึ้นแล้วเขาก็อยากปรับบ้านให้น่าอยู่เพื่อเราซึ่งเงินก้อนนั้นอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่มันคือเงินที่มาจากวินัยแล้วก็ความตั้งใจที่เขาจะดูแลสมาชิกใหม่อย่างเราเข้ามาในบ้านเราก็อยากจะบอกตรงๆเลยนะคะว่าการแต่งงานกับคนโสดที่อยู่ตัวคนเดียวมานานเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเราเนี่ยต้องปรับตัวกันเยอะมากเลยสำหรับหลายๆครั้งที่เราไม่เข้าใจกันเนาะเพราะเขาก็ชินกับพื้นที่ส่วนตัวความเป็นพรีวาทเนี่ยอย่างที่บอกสำคัญมากส่วนเราบอกตรงๆเลยนะคะว่าเรื่องของการแต่งงานกับคนโสดเนี่ยที่เขาอยู่ตัวคนเดียวมานานไม่ใช่เรื่องง่ายคือเราเองเนี่ยต้องปรับตัวกันเยอะมากๆเลยแล้วก็มีหลายๆครั้งที่เราเคยแชร์ไปแล้วว่ามันไม่เข้าใจกันเรื่องภาษาเนี่ยก็สำคัญที่สุดเลยนะคะแล้วก็คนเยอรมันคนหนุ่มโสดเนี่ยเขาจะชินกับพื้นที่ส่วนตัว
ส่วนเราก็มีความต้องการแบบครอบครัวบางทีก็อยากจะไปแบบเออคืออยากให้เขามากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเขาก็จะไม่อย่างนั้นนะเขาอยากจะเป็นส่วนตัวให้ระวังนะคะสำหรับชีวิตในเยอรมันของเราเนี่ยวันนี้อาจจะดูไม่ได้หรูหราเหมือนในฝันของใครหลายๆคนเนาะที่คิดว่าจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ความอบอุ่นจากการที่เราสองคนเนี่ยคือปั่นจักรยานด้วยกันช่วงนั้นยังไม่มีลูกนะช่วงคลิปนี้คือเราจะย้อนไปให้ได้เห็นภาพสำหรับหนุ่มโสดที่ใครกำลังเลือกว่าจะเลือกแบบไหนเนาะแล้วก็การที่เรามีเตียงใหม่ที่มาจากความตั้งใจเงินออมของเขาเนี่ยและการมีเจ้าแมวน้อยที่มาตอนแรกๆมาอยู่เคียงข้างซึ่งมันเป็นเรื่องแค่นี้เลยนะของคำว่าครอบครัวตอนแรกแต่เราก็จะอยากมีลูกแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะซึ่งใครเนี่ยที่กำลังจะแต่งงานหรือย้ายมาอยู่ต่างแดนเราต้องจำเอาไว้เลยว่าความพร้อมเนี่ยสร้างได้ถ้าเราช่วยกันนะคะแล้วคือความรักเนี่ยมันต้องมีก่อนและความพร้อมจริงๆแต่งงานมาปุ๊บเรายังไม่พร้อมหรอกแต่ว่าความพร้อมนี่มันจะสร้างได้เราต้องช่วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวแล้วนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ